ภูมิคุ้มกันใจแบบพุทธใช้หลักอนิจจังเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสแห่งการพัฒนาสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านในชีวิตของเราไม่มีใครหนีพ้นคำว่าการเปลี่ยนแปลงบางวันเราสุขบางวันเราทุกข์บางช่วงชีวิตราบรื่นบางช่วงเต็มไปด้วยอุปสรรคพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เห็นแจ้งในธรรมทั้งปวงได้ส่งค้นพบความจริงข้อหนึ่งที่สำคัญยิ่งเรียกว่าอนิจจังอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยงทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปถ้าเราเข้าใจอนิจจังอย่างลึกซึ้งเราจะสร้างภูมิคุ้มกันใจที่แข็งแรงได้ภูมิคุ้มกันใจแบบพุทธไม่ใช่การหนีปัญหาไม่ใช่การกดความรู้สึกแต่คือการเห็นความจริงของชีวิตแล้ววางใจได้อย่างถูกต้องลองนึกภาพเวลาที่ต้นไม้ใหญ่ในสวนของท่านต้องเจอลมแรงต้นไม้ที่แข็งเกินไปไม่ยืดหยุ่นอาจหักโค่นแต่ต้นไม้ที่รู้จักเอนตามลมกลับยืนหยัดอยู่ได้ใจของเราก็เช่นกันถ้าเรายึดติดว่าทุกอย่างต้องเป็นอย่างที่เราต้องการเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนไปเราจะทุกข์ทันทีแต่ถ้าเรารู้ว่ามันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเราจะเริ่มตั้งคำถามใหม่ว่าแล้วเราจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้างนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นโอกาสยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อเราถูกตำหนิในการทำงานแทนที่จะคิดว่าเขาไม่ชอบเราให้ลองมองด้วยหลักอนิจจังว่าคำตำหนินี้ก็ไม่เที่ยงความรู้สึกเสียใจก็ไม่เที่ยงสถานการณ์นี้ก็ไม่เที่ยงเมื่อเห็นว่าไม่เที่ยงใจจะค่อยๆ คลายความยึดมั่นจากนั้นปัญญาจะทำงานเราจะเริ่มถามตัวเองว่ามีส่วนไหนที่เราพัฒนาได้ไหมถ้ามีเราก็พัฒนาถ้าไม่มีเราก็วางนี่คือภูมิคุ้มกันใจในหลักธรรมที่เรียกว่าอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าสอนให้เราเห็นว่า 1. ทุกข์มีอยู่จริง 2. ทุกข์มีเหตุ 3. ทุกข์ดับได้ 4. มีทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เมื่อเราเข้าใจอนิจจังเราจะเห็นทุกข์ตามความเป็นจริงไม่ตกใจไม่ตื่นตระหนกเกินเหตุอุปสรรคในชีวิตเช่นการสูญเสียความล้มเหลวความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจการเปลี่ยนแปลงของสังคมทั้งหมดนี้ล้วนอยู่ภายใต้กฎเดียวกันคือไม่เที่ยงแม้แต่ความสำเร็จก็ไม่เที่ยงสุขภาพก็ไม่เที่ยงวัยหนุ่มสาวก็ไม่เที่ยงเมื่อเห็นเช่นนี้เราจะไม่ประมาทแต่ก็ไม่สิ้นหวังเพราะในความไม่เที่ยงมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอถ้าวันนี้เราล้มเหลวนั่นหมายความว่าสถานการณ์เดิมกำลังจะเปลี่ยนและเราสามารถเลือกท่าทีใหม่ได้เหมือนน้ำที่ไหลไปตามภูมิประเทศไม่ต่อต้านหินแต่ค่อยๆไหลอ้อมไปการปฏิบัติจริงทำอย่างไรเริ่มจากสิ่งง่ายที่สุดคือลมหายใจเมื่อมีปัญหาเข้ามาหยุดก่อนหายใจลึกๆช้าๆรู้ว่ากำลังหายใจเข้ารู้ว่ากำลังหายใจออกเพียงไม่กี่ลมหายใจใจจะเริ่มตั้งหลักได้จากนั้นเตือนตนเองว่าสิ่งนี้ก็ไม่เที่ยงลองสังเกตดูแม้แต่ความโกรธที่รุนแรงถ้าเราไม่เติมเชื้อให้มันจะค่อยๆเบาบางลงเองนี่คือการเห็นอนิจจังโดยประสบการณ์ตรงไม่ใช่แค่ความคิดเมื่อเราฝึกเช่นนี้บ่อยๆใจจะค่อยๆแข็งแรงเราไม่ได้ควบคุมโลกภายนอกแต่เราพัฒนาโลกภายในได้และเมื่อโลกภายในมั่นคงโลกภายนอกจะกระทบเราได้น้อยลงภูมิคุ้มกันใจแบบพุทธจึงไม่ใช่เกราะแข็งๆแต่คือปัญญาที่ยืดหยุ่นคือการยอมรับความจริงแล้วใช้ความจริงนั้นเป็นครูทุกครั้งที่มีอุปสรรคให้ถามตัวเองว่าสิ่งนี้กำลังสอนอะไรเราจะเติบโตจากเหตุการณ์นี้อย่างไรเมื่อคำถามเปลี่ยนชีวิตจะเปลี่ยนสุดท้ายนี้อยากฝากข้อคิดไว้ว่าอนิจจังไม่ได้มีไว้ทำให้เราท้อแต่มีไว้ทำให้เราตื่นจากความหลงยึดตื่นจากความกลัวตื่นจากความประมาทและเมื่อเราตื่นทุกอุปสรรคจะกลายเป็นเวทีฝึกใจทุกความเปลี่ยนแปลงจะกลายเป็นโอกาสพัฒนาขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านเริ่มต้นจากวันนี้เริ่มจากลมหายใจนี้
ฝึกเห็นความไม่เที่ยงในเรื่องเล็กๆแล้ววันหนึ่งเมื่อพายุชีวิตพัดมาท่านจะยืนอยู่ได้อย่างสงบมั่นคงและมีปัญญานี่คือภูมิคุ้มกันใจแบบพุทธที่ไม่มีใครพรากไปจากท่านได้ขออนุโมทนาและขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ